สัญญาณบายมาก็ต้องเข้าแล้วป้าทุกคนตั้งออเดอร์รอไว้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าช็อตนี้เราจะได้กำไรกันเท่าไหร่ได้ไปแล้วนะคะไม้หนึ่งตอนนี้ปล่อยให้กราฟเขาทำหน้าที่ของเขาไปขึ้นไปลูกขึ้นไปอีกขึ้นไปอย่างนั้นแหละขึ้นไปส่วนเราก็ทำหน้าที่ตั้ง SL ตามกำไรของเราไปเรื่อยๆไม่ต้องโลภช็อตนี้กราฟให้เท่าไหร่เอาเท่านั้นในเมื่อเราเข้าถูกจุดตามอินดิเคเตอร์แล้วยังไงช็อตนี้มีลุ้นกำไรแน่นอนยังไงไปต่อไหมสุดท้ายช็อตนี้ไปไม่ถึง TP ที่เราตั้งไว้ถอยกลับมาโดน SL แต่ไม่เป็นไรสุดท้ายช็อตนี้เรากำไรมา95เหรียญเท่านี้ก็ชิวๆแล้วเปล่า